ดชื่นกับน้ำผึ้งเฮียคามิสึแท้โออิชิฮันนี่เลมอนและโออิชิฮันนี่เลมอนคูณ2คุณรีบสรุปได้ยังไงว่าพ่อฉันฆ่าตัวตายชีวิตพ่อฉันตอนนี้นะไม่มีอะไรที่ทำให้อยากตายหรอกและท่านก็กำลังจะมีหลานคุณลองคิดดูสิว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้พ่อฉันถึงต้องอยากตายมึงเชื่อหลักฐานของมึงมากเลยเหรอฮะกิจแล้วมึงรู้ได้ไงว่าหลักฐานพวกนี้มันจะไม่หลอกมึงว่าไงหมวดมีอะไรเปล่านั่งดิท่านครับเรื่องที่ท่านสั่งให้ผมปลอมแปลงเอกสารหลักฐานทั้ง8คดีเนี่ยมันถูกต้องแล้วใช่ไหมครับถามอะไรอย่างนั้นละหมวดไอ้พวกนี้มันตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วเราก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดมันตามกฎหมายที่เราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับท่านแต่ผมแค่กำลังสงสัยว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องจริงๆแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเราเองก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่จะไปมัดตัวพวกเขาเหมือนกันนะครับว่าเขาทำผิดจริงไอ้พวกคนร้ายใต้ดินเนี่ยบางทีเราใช้วิธีการจับบนดินมันก็ไม่ได้นะหมวดแล้วถ้าเรื่องที่ลูกสาวของคุณวีรพัฒน์เขามาร้องเรียนแล้วทำให้หมวดเป็นกังวลผมก็ไม่อยากให้หมวดไม่สบายใจเพราะว่าอีกนิดเดียวหมวดก็จะได้เลื่อนขั้นแล้วนะบางเรื่องเราก็ต้องหลับตาข้างเดียวบ้างเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าให้เร็วขึ้นหมวดจำคำสอนผมได้ใช่ไหมครับท่านเบลยังไม่นอนใช่ไหมเบลจะปิดพี่ไปถึงเมื่อไหร่คุณอรณงค์ผู้อำนวยการช่องข่าวของเบลที่เพิ่งเสียชีวิตไปเป็นฝีมือของเบลใช่ไหมเบลเอาของขวัญให้เขาให้เจ้านายของเบลเพื่อฆ่าเขาใช่ไหมเบลพี่ไม่รู้แล้วว่าคนที่อยู่ตรงหน้าพี่ตอนนี้เป็นใครอ่ะนี่ไม่ใช่เบลที่พี่เคยรู้จักไม่ใช่เบลที่พี่รักพรุ่งนี้เบลกลับไปอยู่บ้านเถอะนะพี่อยู่กับฆาตกรไม่ได้จริง
มึงไม่กลับไปเหรอเนี่ย อืม เฮ้ย มึงนี่มันขยันเกินหน้าเกินตาเลยนะเว้ย แล้วนี่มึงจะอยู่อีกนานไหมเนี่ย น่าจะดึกอะ งั้น เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน นี่หมวดกำลังชวนผมผิดวินัยอยู่นะครับ คิดซะว่าเป็นน้ำแก้กวยสิ เป็นอะไรไปมึง เฮ้ยชัด เมื่อตอนบ่ายกูขอโทษนะเว้ย ช่างแม่งเหอะกูต้องขอโทษมึงเหมือนกันอะ แล้วพักนี้มึงเป็นอะไรวะดูเหมือนมึงไม่ค่อยอยากกลับบ้านเลย ทำไมมึงคิดอย่างนั้นวะ มึงเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าไม่มีอะไร มึงโกหกไม่เนียนนะ เอาไว้มึงพร้อมมึงค่อยบอกกูก็ได้ นี่กูก็เกือบลืมไปแล้วนะ ว่ากูเคยสนิทกับมึงอะ อย่ามา มึงนั่นแหละแปลกไป พักหลังๆนี่กูรู้สึกกูอยู่คนละโลกกับมึงเลย คนละโลกบ้าเลยอะมึงก็ไม่ต่างกับกูหรอก ไม่งั้นมึงจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วมึงทำอะไรของมึงเยอะแยะวะเนี่ย กูกำลังรื้อคดีที่มึงเพิ่งปิดไปไง นี่มึงรื้อคดีที่เพิ่งปิดไปเหรอ ดิวะ มึงดูนี่ กูไปเปิดเจอแฟ้มคดีที่มีการเสียชีวิตในวันเดียวกัน กูเจอว่ามี8 คนที่เสียชีวิตด้วยการกินยาพิษฆ่าตัวตาย ต่อให้ไม่ใช่เวลาเดียวกัน ไม่ใช่สถานที่เดียวกัน แต่กูเชื่อว่าทั้ง8 คนเนี้ยมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมเฮ้ยเป็นไรวะกิจทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ชัด มึงว่าเราเป็นตำรวจไปเพื่ออะไรวะ ถ้ามึงถามงี้ กูไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กูทำมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นสิ่งที่ผิดอะ มึงไปทำอะไรมา กูว่าสิ่งที่กูรู้อะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มึงตามหาอยู่ มึงรู้อะไรมาวะ ท่านทีละสั่งให้กูทำงานหนึ่ง เรียบร้อยดีครับท่าน เฝ้าข้างนอกให้ดีนะ อย่าให้ใครเข้าไป ครับ ท่านครับ มีอะไรหมวด เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ ผมเข้าใจคุณนะหมวด สุดท้ายปลายทางเนี่ย มันก็คือกระบวนการยุติธรรม คุณไม่ต้องกังวลหรอก คุณทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
สวัสดีครับครูขิม ที่ผ่านมาครูจะลำบากหน้าดูนะครับ แกเป็นใคร ครูอย่ารู้เลยครับว่าผมเป็นใคร รู้แค่ว่า ผมเป็นคนที่ให้อิสระกับครูได้เท่านั้นก็พอนะ แกต้องการอะไร ผมก็ต้องการแค่รายชื่อของสมาชิกเดอะจ๊าสทั้งหมด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ แต่หนึ่งในสมาชิกเก่า ที่กำลังถูกตามล่าอย่างครูคงจะบอกได้นะครับ ว่าสมาชิกที่เหลือ 8 คนเป็นใครบ้าง ผมสงสัยว่าคนร้ายในคดีของลูกสาวท่านนายกสุภสิทธิ์ยังลอยนวลอยู่ครับ มันชักจะเกินไปแล้วนะหมวด ผมต้องการคำตอบกับท่าน ว่าท่านมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่า